หินอัลนัสลาครับเป็นธรณีสันฐานตั้งอยู่กลางทะเลทรายโดยหินนี้ครับมันจะแบ่งตรงกลางออกเป็น2ส่วนแล้วมันสามารถคงตัวสมดุลได้อยู่บนฐานเล็กๆที่อยู่ด้านล่างอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยแหละครับซึ่งมันเป็นฐานที่เล็กกว่าตัวมันอีกทีนี้มันก็มีการตั้งคำถามกันครับว่ามันตั้งอยู่แบบนั้นได้ยังไงกันหินอัลนัสลาครับตั้งอยู่ในเทมาโอเอซิสของซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดในซาอุดิอาระเบียประกอบด้วยหินทรายคู่ที่มีความสมดุลบนฐานที่ก่อตัวตามธรรมชาติโดยมีช่องว่างลักษณะเรียบเนียนครับเรียงกันเป็นแนวตั้งระหว่างหินทั้งสองมันดูแม่นยำเป๊ะมากจนดูราวกับว่ามันถูกแกะสลักด้วยลำแสงเลเซอร์หรือไม่ก็ถูกตัดด้วยอะไรคมๆใหญ่ๆนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้อย่างแน่ชัดครับว่าการก่อตัวทางธรณีวิทยาอายุ 4,000 ปีชิ้นนี้เนี่ยถูกแยกออกจากกันได้ยังไงแต่ก้อนหินที่อยู่ติดกันนี้ซึ่งแต่ละก้อนนั้นสูง6 เมตรมันมีสิ่งล่อใจเพิ่มเติมด้วยแหละครับนั่นก็คือภาพสลักบนหินที่ถูกสลักไว้มาหลายพันปีบนหินนี้เป็นรูปภาพของบุคคลที่จูงม้ามีลักษณะคล้ายกับชาวอาหรับและม้านี้นะครับเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ม้าที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอีกด้วยที่ยังคงมีอยู่โดยต้นกำเนิดสามารถสืบย้อนไปถึงซาอุดิอาระเบียในศตวรรษที่7ก่อนอัลนัสลาจะถูกแกะสลักด้วยฝีมือมนุษย์ซะอีกก้อนหินที่มันยังคงมีความสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบเหล่านี้นะครับมันก็มีเรื่องเล่าของมันอยู่หลายเรื่องรวมไปถึงแหล่งรวมข่าวที่มีชื่อว่าอัลเซซ่าเดลมุนโดได้ทำการวิเคราะห์ว่ามนุษย์ต่างดาวที่มาเยี่ยมโลกมีเทคโนโลยีขั้นสูงสามารถทำแบบนี้ได้หรือไม่โดยเขาเขียนไว้ครับว่าบางคนเชื่อว่านี่คือการสร้างของเทพเจ้าโบราณหรือเอเลี่ยนเมื่อพิจารณารูปแบบนี้มันดูราวกับถูกตัดด้วยเลเซอร์ที่เล็งเป้ามาอย่างดีเลยบางคนเชื่อว่ามีมนุษย์ต่างดาวลงมาในเทมาโอเอซิสและทำให้หินนี้แยกออกจากกันด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งมนุษย์ไม่สามารถทำได้บางก็เชื่อว่าก้อนหินตั้งอยู่บนรอยเลื่อนมีการตั้งข้อสังเกตว่ารอยแยกของหินนี้เกิดขึ้นเพราะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงหรือการแยกออกเล็กน้อยของแผ่นเปลือกโลกอีกทฤษฎีครับก็บอกว่ารอยต่อภายในหินอาจแตกออกรอยต่อพื้นที่ภายในหินในกรณีนี้คือหินทรายซึ่งมันจะสึกกร่อนและแยกชั้นหินที่ใหญ่กว่าออกจากกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอยต่อที่พบในหินทรายเช่นอัลนัสลานี่แหละครับที่มันมีแนวโน้มที่จะแยกตัวในแนวตั้งมากกว่าและด้วยสภาพอากาศที่เย็นจัดและการละลายที่สลับกันไปอาจทำให้เป็นไปตามในทฤษฎีเมื่อกี้ครับคือเขาอธิบายว่าหากน้ำซึมเข้าไปในก้อนหินโบราณนี้ทั้งที่ยังเป็นชิ้นเดียวกันจากนั้นก็จะแข็งตัวแล้วก็ขยายตัวขึ้นแล้วก็ละลายในภายหลังรอยแตกก็จะก่อตัวขึ้นมานั่นเองจนในที่สุดก้อนหินก็แยกออกจากกันแต่ก็มีบางทฤษฎีครับบอกว่ามนุษย์โบราณเป็นคนทำให้เกิดรอยแตกอันน่าเกรงขามแบบนี้หลักฐานยังคงอยู่ที่อารยธรรมมนุษย์โบราณที่มักจะแกะสลักรูปเคารพจากหินดังนั้นจึงเป็นไปได้ที่คนกลุ่มเดียวกันนี้อาจใช้เครื่องมือเพื่อแบ่งหินออกเป็น2ชิ้นใหญ่เพื่อเป็นการแสดงออกทางศิลปะหรือรูปเคารพอย่างหนึ่งแต่ไม่ว่าสาเหตุของการแยกมันเกิดจากอะไรนะครับขอบที่เรียบเนียนอย่างเหลือเชื่อที่เห็นอยู่นี้ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมันเคยเป็นรอยหยักมาก่อนแล้วมันก็ค่อยๆสึกกร่อนถูกขัดด้วยทรายและลมที่พัดผ่านมานับพันปีบางทีเนี่ยนะครับธรรมชาติก็อาจจะเป็นศิลปินที่มีความคิดสร้างสรรค์มากที่สุดเลยก็ได้แท่นลักษณะนี้ที่มีฐานหรือโคนนะครับเขามักจะเรียกกันว่าหินเห็ดมัชรูมหรือมัชรูมร็อกส์โดยแท่นหินอัลนัสลาที่ดูแข็งแรงและมีความสมดุลนี้นะครับก็ไม่ได้อยู่ยงคงกระพันแบบนี้ตลอดไปหรอกครับเพราะว่าเวลาผ่านไปมันก็จะชำรุดทรุดโทรมลงจากสภาพอากาศรวมทั้งปัจจัยอื่นๆด้วยแล้วแท่นหินอะไรพวกนี้นะครับมันเกิดขึ้นในพื้นที่กึ่งแห้งแล้งเมื่อมีการก่อตัวขึ้นมาแล้วมันก็จะถูกกัดกร่อนด้วยทรายที่ปลิวไปตามลมนั่นเองแต่ทั้งหมดนี้นะครับก็ยังมีทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับต้นกำเนิดของหินอัลนัสลาแต่การกำเนิดของปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาขนาดมหึมานี้มันก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ